แบมแบมก็เซเว่นง้อพีพีหลังเรียกชื่อผิดเป็นบิลกิ้นคอมเมนต์สนั่นรู้ตัวคนชนะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์เดี่ยวครั้งแรกในเมืองไทยของแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบมก็เซเว่นโดยในคอนเสิร์ตครั้งนี้แบมแบมก็ได้จัดเต็มทั้งโชว์ทั้งโปรดักชันทั้งไฟทั้งพลุแสงสีเสียงสุดอลังการแถมยังได้เอาเพลงไทย2เพลงมาโชว์ด้วยทั้งเพลงไฟบอยของ PP แต่แบมแบมกลับพูดขอบคุณบิลกิ้นซึ่งเป็นคู่จิ้นของ PP จนอากาเซ่ต้องรีบบอกว่าเพลงนี้เป็นของ PP ทำเอาแบมแบมเขินหนักจนถึงขั้นสุดก้มขอโทษกลางเวทีต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้เจอพีพีที่งานอีเวนต์และก็ได้ถามถึงความรู้สึกในฐานะเป็นเจ้าของเพลงเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจว่ารู้สึกดีใจที่แบมแบมหยิบเพลงไฟบอยไปร้องกลางเวทีคอนเสิร์ตที่ผ่านมาและชมอีกฝ่ายว่าทำออกมาได้ดีมากขำๆที่อีกฝ่ายเรียกชื่อผิดเป็นบิลกิ้นจนแฟนคลับต้องมาแก้ให้แต่พีพีก็ได้เผยติดตลกว่าไม่ให้อภัยล่ะมากดเลิฟให้ก่อนถึงจะยอมให้อภัยไม่ให้อภัยละมากดเลิฟก่อนงานนี้หลังจากที่พีพีได้ให้สัมภาษณ์ไปไม่นานแบมแบมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกฝ่ายว่าง้อแล้วนะครับพร้อมกับอีโมจิหัวใจสีแดงทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์สนั่นบอกเลยว่ารู้ตัวคนชนะแล้ว